อสัญญาแล้วกันครับรักผู้หญิงคนนี้มากๆรักก้อยมากๆแล้วก็อะไรที่ผมมีในชีวิตนี้ ผมขอสัญญาว่าผมจะดูแลก้อยและผู้หญิงคนนี้นะฮะตลอดไปแล้วก็อะไรที่ผมมีผมยอมให้ได้ทุกอย่างนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ในวันนี้เนี่ยไม่รู้จะต้องหาคำบรรยายอะไรมาบรรยายนอกจากคำว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลากว่า13 ปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอสัญญาว่าก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับเบลจะคอยยืนเคียงข้างไม่ว่าเบลจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามทุกๆเหตุการณ์จะมีก้อยอยู่ข้างๆเสมอขอสัญญาว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปขอบคุณค่ะNo makeup on, that's my sugar. Yes, please. Won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need a lot, a little sympathy. So baby, just show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me, down on me. Yes, please. ประทับใจทุกอย่างเลยครับไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันทุกอย่างที่เป็นเขาทุกอย่างที่ทั้งหมดเลยครับก็บอกเลยครับว่าผมรักเขาแล้วกันครับเอาเป็นอ โอ้ ย่าง โห นี้นะ หวานเจี๊ยบนะฮะ เราทั้งสองคนเนี่ยรอคอยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แต่ว่า แม้ว่าวันนี้พ่อหนูจะไม่ได้มาในงานนี้ แต่ว่าหนูเชื่อว่าพ่อหนูคงดูหนูอยู่บนดวงดาวดวงไหนสักดวงหนึ่ง ตบมือครับตบมือครับ คือคุณพ่อไม่ได้มาร่วมงานนี้ไม่ใช่อะไรนะคะคือคุณพ่อเนี่ยจากไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็
มีแม่แล้วก็มีญาติทุกๆคนนะคะ แล้วก็มีน้องๆพ่อแม่ทุกไม่รู้จะพูดอะไรคือขอบคุณจริง ๆ ที่ให้เกียรติเรานะคะ ทั้งสองคนมาร่วมในงานสำคัญในชีวิตของเราทั้งสองคนขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ I want that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. แม่ก็มีความสุขมากๆค่ะวันนี้ส่งลูกถึงฝั่งแล้วก็ขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะ You gotta be afraid. บอกไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มางานของลูกพ่อพูดไม่รู้ยังไงพอรักและเป็นห่วงเขา ก็คิดว่ามีคนรักและเป็นห่วงแทนพ่อแค่นี้ครับผม Sweetness, ที่ลูกมีความสุขอะค่ะ แล้วก็มีคนรักลูก มันยังที่แม่รักเพิ่มขึ้นอีกคน sweetness, yeah. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me, down on me? Yes, please. Come and put it down on me. I need sympathy. Show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me, on me? ทุกคนครับขอบคุณครอบครัวของผม ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนน้องก้อยขอบคุณน้องๆขอบคุณครอบครัวนะครับญาติผู้ใหญ่ที่มาจากทางสุพรรณนะฮะขอบคุณน้องๆของผม ขอบคุณมากเลยครับน้องรักทุกคนให้เกียรติมาในงาน ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณพิธีกรทั้งสองคน ซึ่งเป็นคนที่ผมรักมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมก็เป็นตัวแทนขอขอบคุณเลยเนาะก็ขอบคุณครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปนะครับผมขอให้แค่บอกว่ามีความสุขเนี่ยก็คงเนรมิตได้ทุกอย่าง แล้วก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ต้องการทุกคนนะครับผมขอบคุณนะครับ